สวัสดีครับวันนี้เราใส่บาตรร่วมกันนะครับเริ่มต้นที่ตลาดกลางบ้านกุดละลมนะครับผมขอให้สาธุชนชาวพุทธทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมรับสิทธิ์รับพรร่วมกันครับท่านครับเอาไป50ให้ทอดให้75 บาทโอ้ยบ่อยากได้หลายคนเสื้อเม็ดนี้มันอยู่ปีวัดวันนี้28 กันยา 2566ฝนตกโปรยปลายมาอีกแล้วครับวันนี้พายุเข้ามา 2-3 วันแล้วนะครับโทรศัพท์ก็จะมัวๆนิดหนึ่งนะครับเจอฝนมั่งเล็กน้อยอากาศดีมากครับผมฝนตกโปรยปลายชุ่มฉ่ำเหลือเกินใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับเจ้าว่าครับเราจะถือครับปล่อยเลยครับรับสิทธิ์และพรร่วมกันครับผมสวัสดีครับเฮงๆมันหมาเด้อฝนตกอย่างนี้ไปขายไหมครับกระเทียมพี่รวยไม่ลุยแล้วค่ะไม่รวยเลยหอมเปียกไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าเลยใส่บาตรร่วมกันครับผม
เซ็นละพรครับท่านครับ สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับน้อยหนาวนะอร่อยมากเลยครับแม่ พระยังคงมุ่งหน้าต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ